รนูนาฮิเรตอนที่แล้วสบายและเข้มได้ต่อสู้กับกลุ่มคนที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนมีอาคมแก่กล้าเกินจะต้านและเมื่อสบายและเข้มปรึกษาหลวงตาก็ทำให้สบายรู้ว่าเรื่องทั้งหมดอาจจะเกี่ยวข้องกับพรานผีและแม่ผู้ให้กำเนิดของสบายสวัสดีครับชาวไทยสารแนทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับเกินคาดข้าน้อยขอคารวะอย่างสูงเลยครับเรื่องที่เกิดขึ้นกับสบายและเข้มทำให้หลวงตาบอกให้เข้มเข้ากรรมฐาน3 วันพร้อมกับกฤตมรกตเพื่อให้เข้มสามารถใช้กฤตมรกตได้อย่างเข้มขลังมากยิ่งขึ้นส่วนสบายหลวงตาให้เปิดกล่องสีเงินของพ่อหลวงตาบอกว่าในนั้นเป็นอะไรและให้สบายให้กำเนิดชีวิตมันขึ้นมาให้ได้เพราะมันจะช่วยให้สบายตามหาพ่อและแม่ได้เป็นอย่างดีเมื่อเปิดกล่องสีเงินขึ้นสบายก็เห็นรูปปั้นควายสีเงินแวววาวพร้อมหนังสัตว์ชนิดหนึ่งเขียนคาถาปลุกหุ่นปั้นควายตัวนี้แต่สบายลองปลุกหลายครั้งแล้วครับแต่ก็ไม่สามารถทำให้ควายธนูตัวนี้มีชีวิตขึ้นมาได้สบายคิดว่าพรุ่งนี้เช้าจะนำหุ่นปั้นควายตัวนี้ลงไปปรึกษากับหลวงตาแต่แล้วก็มีเสียงกระซิบขึ้นข้างหูว่าสบายหลวงตาบอกว่าหุ่นควายจะต้องมีชีวิตมันเป็นแค่หุ่นหล่อเงินไม่มีเลือดเนื้อแล้วมันจะมีชีวิตได้ยังไงจ๊ะเมื่อสบายได้ฟังเธอก็คิดตามและเธอก็เอะใจกับคำพูดของไอ้หัวหน้ากลุ่มคนที่จะฆ่าเธอว่าอีเด็กเลือดผสมสบายยิ้มในมุมปากหยิบมีดปลายแหลมขึ้นมากรีดเข้าที่ปลายนิ้วของเธอเป็นแผลนิดเดียวและจิ้มนิ้วชี้ไปที่หัวของหุ่นควายปั้นสีเงินพร้อมบริกรรมคาถาปลุกทันทีบัดดลนั้นเลือดที่แปะตรงหัวของควายก็แผ่กระจายไปทั่วตัวเกิดเป็นประกายสีเงินวูบวาบก่อนและเปลี่ยนเป็นประกายสีแดงวูบวาบไปทั่วบ้านพุ่งลงไปบริเวณหน้าบ้านของสบายในบัดดลสบายลุกวิ่งตามออกมาดูสิ่งที่เธอเห็นคือร่างของควายสีเงินรัศมีสีแดงฉานยังกระเลือดยืนมองขึ้นมาที่สบายแล้วร้องมอมอมอเอาเท้าตะกุยดินสบายเดินลงไปลูบหัวของมันแล้วพูดว่าลูกแม่เจ้าจงชื่อโลหิตเงินนะพอสบายพูดจบเจ้าควายธนูสีเลือดก็หายวับกลายเป็นหุ่นสีเงินที่หน้าผากมีสีแดงเป็นจุดวางอยู่ต่อหน้าสบายเมื่อครบ3 วันเข้มก็ออกจากกรรมฐานมาก้มกราบหลวงตาตอนนี้ไปเองต้องช่วยเหลือสบายพวกเจ้ามีกรรมเกี่ยวเนื่องกันมานานแสนนานเข้มมองหน้าหลวงตาแล้วตอบว่าครับเช้านี้หลังจากที่สบายทำงานบ้านเสร็จก็เข้ามานั่งกรรมฐานทบทวนเวทมนต์คาถาต่างๆและเพิ่มพลังจิตให้กับตัวเองให้เข้มขลังยิ่งขึ้นสบายก็ได้ยินเสียงตะโกนขึ้นที่หน้าบ้าน
สบายสบายสบายเกิดเรื่องแล้วออกมาเร็วๆสบายเปิดประตูออกมาก็เจอกับไอ้กรณ์เพื่อนสนิทของเข้มยืนหอบด้วยความเหนื่อยมีอะไรหรือจ้ากรณ์สบายถามขึ้นถามข้ามาเร็วๆที่หมู่บ้านเกิดเรื่องแล้วมีคนโดนผีเข้าร้องครวญครางเจ็บปวดเป็น10เลยเร็วเข้าสบายเข้าไปในบ้านหยิบเอาย่ามประจำตัวพี่สีแพรยักษ์ลูกแม่มากับแม่พูดจบสบายก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งตามกรไปพอไปถึงหมู่บ้านสบายก็เจอกับผู้ใหญ่บ้านที่รีบเข้ามาหาสบายแล้วบอกว่าบ้านเกือบทุกหลังมีผีเข้าจะทำไงดีสบายนิ่งแล้วบอกว่าพาฉันไปแก้ทีละคนแต่ยังไม่ได้ทำอะไรก็มีเสียงหัวเราะ ขึ้นรอบทิศทางทุกคนรวมถึงสบายมองไปรอบๆตัวว่าเสียงนั้นมาจากไหนแล้วตรงหน้าของสบายห่างไปไม่เกิน10 เมตรก็ปรากฏบุรุษ3 คนพวกที่เคยจะมาเอาชีวิตของสบายพอปรากฏตัวขึ้นผู้ชาย2 คนที่เหมือนจะเป็นบ่าวก็ปาหอกเข้ามาที่สบายและกลุ่มคนอย่างรวดเร็วลูกแม่สบายพูดขึ้นแล้วหอกนั้นก็กระเด็นออกไปข้างๆปักฉึกลงในดินทั้ง2 เล่มและปรากฏเป็นร่างของกุมารยักษ์ขึ้นเป็นเงาจางๆอยู่ทางด้านหลังของสบายชายผู้งามสง่าที่เป็นเจ้านายของชายชะกันทั้ง2ก็หลับตาภาวนาคาถาแล้วเป่าพรวดมาที่กุมารยักษ์ปรากฏเป็นลมหมุนรูปร่างคล้ายงูพุ่งเข้ามารัดกุมารยักษ์ทั่วตัวกุมารยักษ์ร้องโหยหวนแล้วหายวับไปกับตาสบายล้วงมือเข้าไปในย่ามหยิบแส้อาคมขึ้นมาบริกรรมคาถาเสกเป่าตอนนี้แส้ของเธอเข้มขลังขึ้นจากพลังจิตและคาถาอันเข้มขลังของเธอมันเปล่งประกายเป็นสีทองสดใสเรืองรองแล้วลมหมุนคล้ายงูนั้นก็ลอยวนเข้ามาหาสบายยังกับงูเลื้อยสบายสะบัดแส้สีทองของเธอเข้าใส่เจ้าลมประหลาดนั้นอย่างรวดเร็วลมประหลาดรัดพันแส้ของสบายม้วนไปมาเหมือนงูพันกันแล้วก็ลอยวูบออกไปด้านหลังแส้ของสบายหลุดมือไปตามแรงที่มันลอยไปทันทีสบายเซถลาไปข้างหน้าด้วยแรงกระชากอย่างรุนแรงแล้วมีเสียงหวีดหวิวของอาวุธชนิดหนึ่งแหวกอากาศมาทางข้างหน้าของเธอเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นก็เห็นหอกเรืองแสงสีม่วงกำลังแหวกอากาศตรงมาทางเธออย่างรวดเร็วหลบไม่ทันแน่สบายคิดก่อนที่หอกเล่มนั้นจะปักเข้าที่อกของเธอก็มีแสงสีเขียวแหวกอากาศดังวืดวืดหวีดหวิวไม่ต่างกันมาทางชายป่ากระทบเข้ากับหอกสีม่วงนั้นกระเด็นลอยออกไปข้างๆปักฉึกลงในดินแล้วแสงสีเขียวเรืองรองนั้นก็ลอยไปทางชายป่าไม่ไกลสบายเป็นอะไรหรือเปล่าเข้มนั่นเองพร้อมพูดเขาก็รีบวิ่งเข้ามาหาสบายด้วยความเป็นห่วงข
อบใจมากเข้มนั่นคือใช่เข้มชูกฤษมรกตขึ้นมาแล้วบอกสบายว่าข้าเป็นเจ้าของมันแล้วเข้มชูกฤษขึ้นมันเปล่งแสงประกายวูบวาบและเงื้อขึ้นหมายปาไปทางบุรุษนิรนามทั้งสามหมายจัดการให้เด็ดขาดไปแต่ก็ต้องหยุดชะงักเมื่อมีชาวบ้านเป็น10ยืนขวางหน้าอยู่และใช้มือบีบคอตัวเองตาเหลือกเหมือนจะล้มลงแต่ยังโงนเงียนอยู่ส่งตัวอีเด็กเลือดศพนี่มาให้ข้าทิ้งกฤษนั่นไปไม่งั้นพวกนี้จะหาชีวิตไม่สิ้นเสียงกลุ่มชาวบ้านที่โดนผีเข้าก็ล้มลงดิ้นทุรนทุรายหยุดนะข้ายอมแล้วจะฆ่าจะแกล้งยังไงก็เชิญสบายพูดแล้วหันไปทางเข้มบอกว่าทิ้งกฤษไปเถอะเข้มอย่าให้สบายเป็นสาเหตุทำให้ชาวบ้านตายเลยนะเข้มลังเลอยู่ครู่แต่สบายพยักหน้าให้สบายพูดจบเข้มก็โยนกฤษไปข้างๆตกลงไปในพื้นดินแสงรัศมีสีเขียวมรกตเรืองรองก็มอดดับไปกลายเป็นกฤษสีเขียวธรรมดาสบายเดินเชิดหน้าออกไปอย่างไม่สะทกสะท้านคนสวยอย่างฉันคงถึงเวลาแล้วสินะสบายคิดในใจตัวเองและก้าวเดินออกไปช้าๆบัดดลนั้นไอ้ลมประหลาดรูปงูก็พุ่งเข้ามาหาสบายอย่างรวดเร็วกลายเป็นอสรพิษอ้าปากแยกเขี้ยวแหลมงงรัศมีสีม่วงหม่นพุ่งเข้ามาที่ตัวของสบายอย่างรวดเร็วเข้มเห็นดังนั้นก็กระโดดเข้าไปโอบร่างของสบายไว้และเอาตัวเข้าป้องกันสบายไว้หวังไม่ให้อันตรายเกิดขึ้นกับสบายแต่ก่อนที่สายลมอสรพิษสีม่วงหม่นนั้นจะเข้าถึงตัวคนทั้งสองก็มีเสียงโมโมยาวๆและมีแสงสีแดงเรืองรองยังกระทับทิมพุ่งเข้าปะทะสายลมประหลาดนั้นทันทีสายลมอสรพิษนั้นขาดเป็น2 ท่อนร่วงหล่นลงไปตรงชายป่ากลายเป็นอสรพิษเกล็ดสีม่วงหม่นขาด2 ท่อนดิ้นรนอ้าปากไปมาแล้วแน่นิ่งไปโลหิตเงินลูกแม่สบายอุทานออกมาแล้วก็ปรากฏร่างควายสีเงินสะท้อนแสงเปล่งรัศมีสีแดงฉานยังกะโลหิตวูบวาบสว่างไสวไปทั่วเจ้าควายธนูโลหิตของสบายใช้เท้าหน้าตะกุยดิน2-3 ครั้งแล้วร้องมอพุ่งเข้าใส่บุคคลนิรนามทั้ง3อย่างรวดเร็วบุคคลที่เป็นดั่งเจ้านายชูมือขึ้นปรากฏเป็นดาบสีม่วงเรืองรองเหนือฟันปะทะเข้าที่ควายธนูโลหิตทันทีควายธนูไหลครูดไปทางด้านหลังเป็น10 เมตรเจ้าคนที่ฟันก็ถอยหลังผงะออกไป2-3 ก้าวแล้วพูดว่าเจ้าปลุกควายธนูโลหิตได้อย่างไรไม่มีใครเจอมันมาเป็นร้อยปีแล้วมันพูดได้แค่นั้นควายธนูโลหิต
ก็พุ่งเข้าหามันเป็นแสงสีแดงเรืองรองพวกมันเฉยหลบออกไปข้างๆพร้อมกับเงื้อดาบฟันฉับลงไปกลางลำตัวของควายธนูโลหิตเต็มกำลังเจ้าควายธนูโลหิตพลาดเป้าพุ่งปะทะลมไปข้างหน้าดาบที่โดนกลางลำตัวของมันหักสะบั้นในพริบตาเมื่อพลาดเป้าเจ้าควายธนูโลหิตก็หันหน้ากลับมาพุ่งเข้าใส่เป้าหมายอีกหวังล้างผลาญให้สิ้นในบัดดลเจ้าคนที่เป็นหัวหน้าหลับตาเป่าลมประหลาดสีม่วงเข้มออกมากลายเป็นอสูรกายงูอ้าปากพุ่งเข้าไปหาควายธนูสีเลือดสองสัตว์อาคมปะทะกันดังสนั่นเจ้าอสูรกายงูอาคมหมุนกลับไปปะทะทั้ง3 คนจนผงะถอยหลังไปหลายก้าวแล้วก็ปรากฏควันสีดำพุ่งขึ้นรอบๆตัวบุรุษนิรนามทั้ง3แล้วมีเสียงพูดออกมาดังๆว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่แล้วทั้ง3 ร่างนั้นก็หายไปพร้อมกับควันสีดำนั้นเจ้าควายธนูโลหิตเงยหน้าขึ้นร้องมอมอมอออกมายาวๆ2-3 ครั้งแล้วกลายเป็นแสงสีแดงเจิดจ้าพุ่งมาตกลงตรงหน้าสบายกลายเป็นหุ่นปั้นควายสีเงินตัวเล็กวางอยู่ตรงหน้าของสบายก้มหยิบขึ้นมาใส่ย่ามและหยิบขวดน้ำเล็กๆออกมาจากย่ามสั่งให้คนหาน้ำให้ขันใหญ่ๆพร้อมหญ้าคามัดเล็กเมื่อได้น้ำนั้นมาเธอก็เทน้ำขวดเล็กลงไปในขันน้ำนั้นครึ่งขวดแล้วก็หลับตาบริกรรมคาถาแล้วถือขันน้ำเดินไปยังกลุ่มชาวบ้านที่โดนผีเข้าเธอใช้หญ้าคาปะพรมไปทั่วทุกตัวคนปรากฏเสียงร้องโหยหวนวังเวงไปทั่วผู้คนที่โดนผีเข้าดิ้นรนไปมาแล้วก็สงบนิ่งไปชาวบ้านหลายคนที่เป็นญาติพากันเข้าไปปฐมพยาบาลจนฟื้นขึ้นมาเป็นปกติครับสบายเป็นไงบ้างเข้มถามขึ้นข้าไม่เป็นไรเองล่ะเข้มขอบใจที่พยายามช่วยฉันสบายพูดและมองไปยิ้มให้กับเข้มพยักหน้าและยิ้มตอบสบายมาผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านพากันเข้ามาถามสบายด้วยความเป็นห่วงและพูดขึ้นว่าจะทำยังไงดีพวกมันต้องกลับมาอีกแน่ๆอย่าห่วงเลยจ้าฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้นกับทุกคนอีกฉันจะออกตามหาคำตอบเรื่องนี้เองพูดจบเธอก็ก้มหน้าลงทอดถอนใจฉันจะไปกับเธอเองเข้มพูดขึ้นขณะที่ก้มลงไปเก็บกลีบมรกตขึ้นมายกใส่หัวครั้งหนึ่งแล้วเก็บเข้าไว้ในย่ามของตัวเองสบายจ้องหน้าเข้มยิ้มและพยักหน้าให้และแล้วก็มีเสียงเล็กๆของเด็กพูดขึ้นมาว่าแม่หน้าแดงเลยนะแม่หนูสบายหันหน้าไปถลึงตาทางเสียงนั้นแล้วก็ยิ้มออกมาเมื่อจบเรื่องร้ายในหมู่บ้านลงสบายเข้มและกรก็พากันเดินไปที่วัดเพื่อปรึกษาหลวงตาหาคำแนะนำว่าจะทำอย่างไรต่อไปชาวบ้านมองตามหลังคนทั้ง3ไปด้วยสายตาที่เป็นห่วงอาลัยเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกในภายภาคหน้าสบายอาจจะต้องออกไปผจญภัยตามหาพ่อแม่และความจริง
เหตุการณ์จะดีหรือร้าย ก็ไม่อาจจะคาดเดาได้ คลิปหน้า ผมจะนำเสนอต่อนะครับ ร่วมให้กำลังใจช่องไทยสารแน กดติดตามได้ที่นี่เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ